คุณผู้ชมเห็นไปตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะว่าร้านสเปนอิตาลีเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ในเรื่องของส่วนร้านอาหารแต่ว่าเราจะมีส่วนในของสวนแล้วก็ฟาร์มด้วยเพราะงั้นวันนี้ค่ะเนยก็เลยอยากจะพามาทำความรู้จักร้านสเปนอิตาลีนะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์ทริคการทำอาหารความรู้ดีๆให้ทุกคนค่ะวันนี้อยู่กับเชฟพี่เบนสวัสดีค่ะอันนี้พี่เบนเนี่ยดูเหมือนน่าจะรู้เกี่ยวกับประวัติของร้านค่อนข้างเยอะแสดงว่าเป็นเชฟคนแรกตั้งแต่เปิดร้านเลยไหมคะอันนี้ใช่ค่ะเป็นเชฟคนแรกเลยที่มาเริ่มต้นปรับปรุงสูตรอาหารของร้านที่นี่เลยแสดงว่าพวกสูตรต่างๆต้นตำรับพวกนี้ก็คือพี่เบนก็คือช่วยกันปรับปรุงสูตรตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่อันนี้ก็เลยอยากถามนิดนึงว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็คือจะมีอีกคนนึงใช่ไหมคะที่เป็นเจ้าของร้านแล้วพี่เบนก็เป็นเชฟทีนี้เนยอยากรู้ค่ะว่าอะไรถึงเป็นแนวทางหรือแรงบันดาลใจให้แบบว่าเปิดร้านอาหารแนวนี้คะคือเจ้าของร้านเคยไปอยู่ที่นิวซีแลนด์มาก่อนอ๋อใช่ค่ะอยู่นิวซีแลนด์แล้วก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปอยู่กับเชฟที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วพอย้ายเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยก็เลยอยากจะหาอาหารที่นี่แนวนี้ยากมากเลยใช่และยิ่งแบบอยู่แถวนี้มันก็ยิ่งหายากอะเนาะก็เลยสนใจมาเปิดร้านอาหารเองโอเคงั้นแสดงว่าอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวของฝั่งเวสเทิร์นฝั่งยุโรปใช่ค่ะโอเคค่ะอันนี้พี่เบนบอกได้ไหมคะว่าส่วนใหญ่เมนูของเราเนี่ยจะเป็นเมนูประมาณไหนบ้างคะในของร้านสเปนอิตาลีร้านสเปนอิตาลีจะเป็นทำอาหารแนวเพื่อสุขภาพค่ะเน้นให้พลังงานเราก็จะมีแบบเมนูที่แนะนำที่นี่แล้วเป็นที่สนใจของลูกค้าก็จะมีพวกพายเนื้อพายไข่พายไก่ใบแดงที่ตอนนี้เขากำลังนิยมกันนะคะอ๋อพายไก่ใบแดงคอกโกแวนใช่ไหมคะเป็นเมนูเดียวกับของพื้นบ้านฝรั่งเศสใช่โอเคนอกจากพายมีเมนูอื่นๆไหมคะมีเมนูอื่นเกี่ยวกับไก่ของเราแล้วก็จะโชว์วัตถุดิบของเราก็คือไก่จากฟาร์มเราเองนะคะก็จะมีไก่ไวน์แดงแล้วก็ไก่คอสเล่ค่ะโอเคงั้นแสดงว่าวันนี้เนี่ยพี่เบนจะมาสอนทำอาหารให้ดูใช่ไหมคะอยากรู้แล้วว่าเป็นเมนูอะไรวันนี้เมนูของเราคือไก่ไวน์แดงค่ะหรือว่าไก่ข้อกวินที่ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกกันอันนี้วัตถุดิบที่เราเห็นตรงหน้าทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นของที่เอาไว้ทำคอกโกแวนเลยใช่ไหมคะตรงนี้เนยอยากรู้ค่ะว่าอันนี้คือ อันนี้เราทำเป็นพายใช่ไหมคะหรือว่าเราจะทำเป็นแค่คอกโกแวนเฉยๆวันนี้เราจะทำไส้พายก่อนอันนี้คือเป็นส่วนแค่ของไส้พายใช่ค่ะแล้วส่วนแป้งพายของเราเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังเซตอยู่ในตู้เย็นแสดงว่าแป้งพายเราทำไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ว่าอยู่เพราะว่าเนยเห็นว่าเราไม่มีแป้งเกี่ยวกับแป้งพายแสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนของไส้ก่อนอันนี้อยากให้พี่เป็นรบกวนถามนิดนึงรบกวนแนะนำนิดนึงค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะอันนี้ก็จะเป็นไก่ของเรานะคะไก่บ้านนะคะไก่พื้นเมืองแล้วก็เราก็จะมีเห็ดหอมแครอทแล้วก็ใบไทม์กับใบโรสแมรี่ค่ะแล้วก็หอมกับกระเทียมแล้วก็ไวน์แดงใช่ไหมคะอันนี้คือไก่อะค่ะส่วนใหญ่ถ้าทำคอกโกแวนเนี่ยเราจะใช้ส่วนไหนกันบ้างคะอันนี้เท่าที่เห็นก็คือมีส่วนน่องแน่ๆแล้วหนึ่งใช่ค่ะจริงๆก็เราก็ใช้ส่วนน่องส่วนสะโพกเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าไก่พื้นเมืองของเราอะเนื้อมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไก่พันธุ์นะคะไก่แบบไก่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเราก็จะสามารถใช้ทุกส่วนของไก่ที่มีอยู่ใช้ได้ค่ะเพราะว่าใช่เนื้อมันจะค่อนข้างเหนียวหน่อยเพราะว่าจากที่เนยไปหามาจริงๆคอกโกแวนเนี่ยมันเป็นเมนูที่เขาเน้นใช้น่องเนาะตามต้นตำรับเลยแต่ว่าสมัยนี้คนเขาก็จะดัดแปลงอะค่ะดัดแปลงเมนูแบบมากขึ้นก็คือว่าเราอาจจะไม่ต้องใช้แค่น่องแล้วแต่ว่าสามารถใช้เนื้อไก่ส่วนอื่นๆก็ได้ด้วยเหมือนกันโอเคค่ะอยากเห็นวิธีทำแล้วอันนี้เดี๋ยวพี่เบนอธิบายวิธีทำเลยก็ได้ค่ะว่าเราทำกันยังไงบ้างเริ่มจากการเราโรยเกลือพริกไทยลงบนไก่ก่อนนะคะค่ะแล้วก็เสร็จแล้วนำไก่ไปนาบกับกระทะค่ะนาบให้แบบว่าสีสวยๆเลยนะคะอันนี้คือเราจะทำให้เนื้อไก่เขาสุกตั้งแต่ขั้นตอนในกระทะเลยไหมคะไม่ค่ะเราแค่ต้องการให้สีของไก่สวย
อ๋อ สีของไก่สวยแล้วก็กลิ่นของไก่ออกมา เพื่อเราจะได้ผัดหอมกับกระเทียมเข้าไปกลิ่นเขาก็จะได้ออกมาด้วย แสดงว่าเราก็จะผัดพอเราผัดไก่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาไก่ออกก่อนไหมคะแล้วถึงจะได้ผัดหอมใหญ่หรือว่ายังไง ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเรานาบไก่กับกระทะเสร็จแล้วเราก็นำไก่ออกมา แล้วเสร็จแล้วก็นำหอมลงไปผัดพร้อมกับสมุนไพรแล้วพอใส่สมุนไพรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่แครอทลงไป ก็คือเราจะเริ่มจากการลงผักกันก่อนเนาะ ใช่ อันนี้อยากได้ทริคนิดนึงค่ะว่าพี่เบนพอจะแนะนำทริคการผัดหอมใหญ่ได้ไหมคะว่า เราจะมีวิธีดูสีเขายังไงว่าแบบเนี่ยคือสีที่กำลังดีแล้วสุกแล้วกำลังหอ สี ม เขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ น้ำตาลอ่อนๆ ใช้ได้แล้ว แต่ที่เคยได้ยินมาเขาก็จะบอกว่าแบบให้ข้างในมันใสๆด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ อ๋อโอเค หลังจากที่เราเอาผักมาผัดลงทั้งหมดแล้วเราจะเริ่มทำอะไรกันต่อคะ เสร็จแล้วก็เทไวน์แดงลงไปเลย อ๋อเทไวน์แดงโอเค แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป อ่าฮะไวน์แดงอะค่ะ อันนี้อยากถามเป็นความรู้นิดนึงก็คือตัวไวน์แดงเนี่ยเนยรู้อยู่ว่าเขาจะเอามาทำอาหารด้วยเหมือนกัน ใช่ อันนี้ถามแบบไม่รู้เลยจริงๆว่าปกติไวน์แดงที่ทำอาหารนะคะมันเป็นตัวเดียวกับที่เขาใช้ดื่มไหมส่วนใหญ่ จริงๆไวน์แดงที่ไว้สำหรับทำอาหารก็มีแบบต่างหากแล้วก็ที่เขาดื่มก็ต่างหากนะคะ แต่ว่า อ๋อค่ะ ของเราก็ใช้เป็นแบบที่เราดื่มกันเนี่ยแหละค่ะ อ๋อ ไวน์แบบนั้นเลย โอเค ค่ะเพราะว่า อะ เหมือนรสชาติเขาก็จะหวานๆนุ่ม อืม ๆหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไวน์แดงคือเราทำได้แต่ของคาวไหมคะ หรือว่าขนมก็สามารถใช้ไวน์แดงได้เหมือนกัน เมนูของเราที่ใช้ไวน์แดงตอนนี้ก็เราก็เอาไปเคลือบปาเต้ของเราเนาะ อ๋อ ที่เราไปทำใช่ โอเคฮะ ตอนนี้ใช่ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหลังจากที่เราใส่ไวน์แดงแล้วก็น้ำสต๊อกแล้วอ่ะน้ำสต๊อกลืมถามเลยว่า เป็นน้ำสต๊อกจากเนื้อสัตว์ โครงไก่ค่ะ เป็นโครงไก่ โครงไก่บ้านเรา อือหือโอ้แสดงว่าไก่ของฟาร์มเนี่ยคือใช้คุ้มมากก็คือนอกจากจะใช้ส่วนของเนื้อส่วนสะโพกอะไรต่างๆ ได้แล้วเรายังใช้ในส่วนของโครงไก่ได้ด้วย ใช่ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะนิยมเอาโครงไก่มาทำน้ำสต๊อกกันใช่ไหมคะที่เคยเห็นส่วนใหญ่ ค่ะ ใช่นำโครงไก่มาแล้วก็นำพวกผักผลไม้ผักพวกผักแครอทหัวไชเท้า ใบทามใบโรสแมรี่อะไร อืม นำไปต้มกับน้ำสต๊อกด้วย อันนี้หลังจากที่เราต้มทั้งหมดแหละอันนี้เราจะทำอะไรกันต่อคะหรือว่าเสร็จแล้ว เราใส่หลังจากที่เราใส่ไวน์แดงแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป ค่ะ แล้วนะคะแล้วก็จะทำการตุ๋นน้องในไมโครเวฟค่ะ อ๋อ อันนี้คือเราตุ๋นเขานี่ใช้เวลานานไหมคะสำหรับเมนูนี้ เมนูนี้ใช้เวลาตุ๋นน่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเราตุ๋นเสร็จก็คือถือว่าเป็นขั้นตอนการทำไส้เสร็จถูกไหมคะ ใช่ค่ะ โอเค อย่างนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นช่วงที่เรารอตุ๋นแล้วก็ต้องทำแป้งกันต่อเนาะเรื่องของแป้งค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เรากำลังรอคอโกแวนตุ๋นกันอยู่นะคะ ที่เป็นส่วนของไส้พายทีนี้เนี่ยพูดถึงคอโกแวนมันมีประวัติน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะพูดถึงเมนูของอาหารฝรั่งเศสก่อน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักอาหารฝรั่งเศสกันอยู่บ้างแหละมันมีหลายเมนูเลยด้วยกันเอาตัวดังๆก่อนเลยครัวซองเป็นขนมฝรั่งเศสแบบตัวดังเลยเนาะในไทยเรารู้จักกันเยอะมาก หรือลาทาทุยอันนี้ก็อาจจะลดความรู้จักลงมานิดนึงเพราะว่าลาทาทุยมันจะเป็นเมนูที่เอามะเขือยาวฝาดกับมะเขือเทศที่เราเอาเข้าเตาอบถ้าเกิดหลายๆคนนึกไม่ออกให้นึกถึงหนังเรื่องที่หนูทำเป็นเชฟอะค่ะที่ดึงผมในหมวกใช่มันคือเมนูเดียวกันทีนี้พอเราพูดถึงเมนูฝรั่งเศสคอข้าวแวงเนี่ยเป็นเมนูที่เนยรู้จักตอนที่ไปศึกษาเกี่ยวกับเมนูอาหารของฝั่งประเทศนั้นเนาะแล้วก็เลยได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีเมนูนี้อยู่ถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบว่ามันมีความแบบนิยมหรือว่ากันยังไงเนี่ยให้เปรียบเทียบกับของไทยหรือของอเมริกาเนี่ยเนยจะเปรียบเทียบไปฟังถ้าเกิดว่าของอเมริกาเนี่ยเราจะนึกถึงแฮมเบอร์เกอร์ของไทยก็อาจจะเป็นฟิลแบบข้าวต้มซีอิ๊วอะไรเงี้ยอาหารในบ้านที่แบบเราได้กินกันตั้งแต่วัยเด็กเขาก็เป็นเมนูแนวนั้นเลยค่ะที่คนที่บ้านฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะทำกินกันเป็นเมนูวัยเด็กของใครหลายๆคนทีนี้มันมีความน่าสนใจมากกว่าเมนูวัยเด็กยังไงนะคะก็คือเราจะเริ่มกันตั้งแต่ตรงชื่อเมนูเลยคอกแวงเนี่ยชื่อของมันเราจะมาแกะทีละคำนะคะคำว่าคอกแปลว่าไก่ตัวผู้เป็นไก่ตัวผู้ของฝรั่งเศสซึ่งประเทศฝรั่งเศสเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาหลายๆคนทราบกันดีว่าคือไก่
เพราะฉะนั้นเมนูเขาก็จะเกี่ยวกับไก่ค่อนข้างเยอะแล้วก็คำว่าอูเวงนะคะก็คือแปลว่าในวายทีนี้ถ้าเกิดแปลตรงตัวเนาะภาษาไทยมันจะแปลว่าไก่ในวายหรือภาษาอังกฤษคือ rooster in wine ทีนี้ทำไมถึงต้องเป็นไก่ตัวผู้มันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนนู้นเลยค่ะก็คือว่าชาวไร่ชาวสวนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการที่จะจัดการวัตถุดิบในการเอามาทำอาหารฟีลเหมือนของไทยเวลาการที่เราจะรักษาอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อาจจะแบบเอาผลไม้มาดองหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะฝรั่งเศสมีเหมือนกันก็คือไก่ตัวผู้อะค่ะด้วยความที่เขามีเนื้อที่เหนียวเนาะเป็นไก่แก่เวลาที่เราจะเอาไปย่างเอาไปทอดอะไรเงี้ยมันมีความเหนียวกินยากจัดการได้ยากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดขึ้นมาว่าแล้วทำไมเราไม่ตุ๋นในไวน์ล่ะก็เลยเป็นที่มาของเมนูนี้ก็คือไก่ตุ๋นในไวน์นั่นเองแล้ววิธีการทำอะค่ะก็คือง่ายมากคือมันจะเหมือนที่เราดูกันเมื่อกี้เลยก็คือว่าเอามาตุ๋นกับในไวน์ใส่น้ำสต๊อกใส่ผักต่างๆอะไรพวกนี้วิธีการก็คือจะค่อนข้างง่ายประมาณหนึ่งเลยแล้วเมนูนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะกินกันเพียวๆอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะนิยมกินกับประเภทแป้งค่ะอย่างเช่นมันฝรั่งบดที่เขานิยมกินกันบ่อยๆหรือว่าเส้นหรือว่าแป้งประเภทอื่นๆอะไรอย่างนี้ทีนี้เนี่ยของเราเราประยุกต์ด้วยการที่เราเอามากินกับแป้งพายเราเอาไปเป็นไส้พายเพราะฉะนั้นเนื้อว่าเมนูเนี่ยน่าสนใจเลยแล้วก็จะมาติดตามกันต่อว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้คืออยากชิมแล้วขนาดแบบยังเพิ่งทำไส้เสร็จโอเคค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะอันนี้เราก็ทำไส้เสร็จแล้วนะคะไส้ก็คือเอาไปพักเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ไปแอบดูไส้มาด้วยน่ากินมากขนาดยังไม่อยู่ในพายทีนี้เราจะมาส่วนต่อไปค่ะก็คือส่วนของแป้งพายแล้วเนยเห็นว่าแป้งพายมันมี2ส่วนก็เลยอยากรู้ว่าทำไมเราถึงต้องแบ่งเป็น2ส่วนอันนี้ที่เนยเข้าใจคือ2ส่วนเนี่ยคือทำ1เสิร์ฟต่อพาย1ชิ้นทำไมถึงต้องทำ2ส่วนคะเราทำ2ส่วนเพราะว่าแป้งทั้งคู่ก็ให้ texture ต่างกันนะคะแป้งที่ทำฐานพายเขาเรียกว่าแป้ง hot water นะคะ hot water ก็จะใช้เนยกับน้ำมันหมูแล้วก็น้ำเปล่าต้มรวมกันเสร็จแล้วก็เทลงไปในแป้งเลยก็คือเป็นที่หมายความว่า hot water การทำแป้งเป็น hot water แล้วก็ texture ของแป้งชนิดนี้ก็จะให้ความยืดหยุ่นเวลาเรากัดไปแล้วเราก็จะได้แบบความหนึบๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยกินเขาก็จะไม่กินเขาก็จะแตกต่างอยู่แสดงว่าให้ความหนึบๆเนี่ยมันจะต้องเป็นแป้งในส่วนของฐานพายใช่ไหมคะแล้วข้างบนก็คือเป็นแป้งชนิดอะไรคะพาเพสทรีอันนี้เป็นแป้งที่นิยมใช้กันเลยใช่อันนี้ก็จะเน้น texture ที่กรอบๆเป็นชั้นๆวิธีทำนี่คือเหมือนทำครัวซองเลยใช่ไหมคะที่ว่ารีดกับเนยใช่ค่ะให้เป็นชั้นโอเคฮะอันนี้ก็เลยต้องใช้2ส่วนนะคะในการทำพาย1เสิร์ฟเพราะว่า texture มันต่างกันแสดงว่ารายละเอียดในการทำพายก็แอบเยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากทำเองก็มาชิมที่สเปนนาอิตาลีได้นะคะเพราะว่าเราทำไปให้เรียบร้อยแล้วโอเคแอบขายของเบาๆโอเคอันนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เราคอยมานะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคอกแวนพายนะคะที่เนยได้หั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอันนี้อยากรู้เลยว่าต้นตำรับมันจะเป็นยังไงนี่คือรสชาติของต้นตำรับลองชิมอันนี้คือ texture นะแต่คือเห็นน่ากินมากแป้งคือมีความกรอบระดับหนึ่งเลยอันนี้ต้องโชว์หน้ากล้องไหมคะจริงๆแบบนี้นะคะจริงๆปกติเป็นคนไม่ชอบกินไวน์ขนาดนั้นแต่คืออันนี้รู้สึกเลยว่ามันเป็นกลิ่นไวน์ที่กินได้แล้วอร่อยด้วยคือกลิ่นไวน์มันไม่แรงขนาดนั้นค่ะทุกคนรสชาติแบบกลมกล่อมเลยอันนี้คือได้ความแบบหนึบๆจากเห็ดแล้วก็ไก่ก็นุ่มด้วยแป้งพายกรอบมากเมนูนี้อร่อยมากคุ้มค่าในการกินโอเคค่ะ
สำหรับใครที่สนใจรายการนี้อีกนะคะ ก็สามารถติดตามกด subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็จะมีมาสอนทำเมนูอื่นอีกนะคะ แล้วก็พบกับเชฟพี่เบนคนดีคนเดิมนะคะแล้วก็คราวหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็รบกวนฝากติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ